โอ้แรงเหมือนออกซิเจนตู้ปลาเลยครับผมอยากให้คลิปนี้นะครับช่วยกันแบ่งปันนะครับไปยังกลุ่มนะครับเพื่อนๆชาวเกษตรหลายๆท่านนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองครับผมโอเคครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับขวดน้ำหยดนะของผมนะผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็ทำไปทำมานะครับก็ได้ไอเดียขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะถ้าเรานะครับทำระบบน้ำหยดเนี่ยนะครับให้มันหยดลงไปโอเคละต้นไม้ของเรานะครับก็จะได้น้ำอย่างต่อเนื่องนะเวลาเราไม่มีเวลานะครับที่จะไปรดต้นไม้นะครับผมเราก็ทำระบบน้ำหยดไปนะครับแล้วก็เป็นการประหยัดน้ำด้วยนะครับแต่จะดีกว่านั้นไหมครับถ้าเจ้าระบบน้ำหยดที่อยู่ในขวดนี้นะฮะมันสามารถผลิตออกซิเจนด้วยตัวมันเองได้นะครับเข้าไปในน้ำนะครับมันเป็นผลดียังไงครับผมน้ำนะครับถ้ามีออกซิเจนเยอะนะครับมันก็ดีอยู่แล้วละครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับเราสามารถนำจุลินทรีย์นะครับที่ต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจนะครับมาใส่เข้าไปในระบบน้ำหยดตัวนี้ได้นะครับเพราะว่ามันจะเติมออกซิเจนของมันเองนะในตัวเลยอัตโนมัติเลยตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับที่เพิ่งรู้จักผมนะครับช่างแบงค์ DIY นะครับผมอยากรบกวนนิดนึงนะครับช่วยกดปุ่มนะฮะติดตามนะครับหรือปุ่ม Subscriber นะครับตามภาพนี้นะครับแล้วกดกระดิ่งอีก1ทีนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์งาน DIY หรืองานซ่อมบำรุงต่างๆนะครับก็จะไปแจ้งเตือนที่หัวโทรศัพท์ของท่านนะครับอย่างคลิปนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆท่านก่อนนะครับจะรู้แล้วแหละนะครับว่าผมทำอะไรผมจะเกริ่นไว้ที่หัวคลิปเรียบร้อยแล้วครับก็จะไปแจ้งเตือนที่หัวมือถือของท่านนะฮะท่านก็ไม่พลาดโอกาสและท่านได้เห็นสิ่งประดิษฐ์แบบว่าน่าจะเป็นชิ้นแรกของโลกเลยนะตัวนี้นะผมกล้าพูดเลยนะเพราะว่าผมดูมาหมดแล้วแหละไม่มีใครทำนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับคลิปนี้มารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมถึงจะสอนทำแบบสเต็ป by สเต็ปนะครับแบบละเอียดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้มาดูหลักการทำงานของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับผมโอเคครับโอเคนะครับเราก็มาดูระบบของเจ้าตัวนี้กันครับคือการทำงานนะครับก็ปกติครับผมมันก็เป็นระบบน้ำหยดปกติทั่วไปนะครับผมก็จะใส่วาล์วนะครับไว้ด้านล่างนะครับของขวดพลาสติกนี้นะครับแล้วก็เราทำการเปิดวาล์วครับให้มันหยดนะตอนแรกก็เปิดแรงกันก่อนนะครับผมทำให้มันหยดแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูออกซิเจนของเราครับเห็นไหมออก1 2 3 4 5นะครับแต่ว่าเรามานับหยดนะครับดูเปรียบเทียบไอหยดที่มันอยู่ข้างล่างนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองเปิดให้มันแรงขึ้นนะครับนะครับผมเพื่อนๆจะได้ออกซิเจนแล้วครับเข้ามาเติมในขวดน้ำขวดนี้นะครับแล้วก็ได้น้ำหยดใส่ต้นไม้นะครับจะดีแค่ไหนนะครับถ้าน้ำในขวดนี้นะครับอัดแน่นไปด้วยออกซิเจนในอากาศนะครับที่เราดึงเข้ามานะครับจากด้านนอกนะครับโดยที่ไม่ใช้ไฟฟ้าเลยนะครับผมดูนะครับนี่ผมไม่ใช้ไฟฟ้าเลยนะแล้วน้ำก็หยดได้แบบเดี๋ยวผมจะปรับให้มันเบานะครับเมื่อสักครู่นี้มันแรงไปนะสักขนาดนี้นะครับเจ้าตัวออกซิเจนก็ออกนะครับเหมือนเดิมครับผมโอ้เป็นยังไงบ้างครับก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับคราวนี้เบากว่านี้ได้ไหมเบาครับเบาครับผมเชื่อว่าขนาดนี้กำลังพอดีนะถ้าเราทำน้ำหยดนะถ้าขวดนี้ก็น่าจะอยู่ได้หลายวันเลยแหละนะครับแล้วก็เห็นไหมฮะเขาจะเติมออกซิเจนนะครับเข้าไปในขวดเองอัตโนมัตินะครับโดยที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับผมไม่มีนะไอ้ปลั๊กไฟตรงนี้นี่ผมต่อกับแสงนะครับนี่นะครับกับโคมไฟนะครับแล้วก็เจ้าตัวปืนยิงกาวแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ไม่มีระบบไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นระบบเกื้อหนุนนะครับผมกันเองนะครับโอเคครับลองคิดสภาพดูนะครับถ้าเรานำจุลินทรีย์ที่เขาใช้ออกซิเจนในการหายใจนะครับแล้วมาใส่ไว้ในถังนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆปล่อยเติมให้ต้นไม้เนี่ยมันจะดีขนาดไหนครับผมโอเคครับโอ้แรงเหมือนออกซิเจนตู้ปลาเลยครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับระบบน้ำหยดนะครับแบบขวดพลาสติกนะซึ่งใช้เศษวัสดุเหลือทิ้งจริงๆนะครับตัวนี้ผมใช้ขวดน้ำเปล่านะเพราะที่บ้านซื้อรับประทานนะครับทุกวันนะขวดน้ำประเภทนี้จะเยอะมากนะครับแล้วก็มาทำเป็นระบบน้ำหยดนะครับด้วยเจ้าท่อนี้นะฮะเฉยๆนะครับตัวนี้เป็นหลอดนะครับหลอดที่เวลาเราไปซื้อน้ำอัดลมร้าน7นะครับเขาจะแถมมาให้สีขาวนะครับแล้วก็ใช้แค่วาล์วตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมสามารถนะครับเติมออกซิเจนนะครับลงไปในน้ำได้ด้วยตัวเขาเองนะฮะโดยไม่ใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งนะครับดัดแปลงได้นะฮะเอาน้ำตัวเนี้ยไปเลี้ยงปลานะครับผมสมมุติเรามีปลาที่สุดที่รักของเรานะครับไฟดับนะครับเราก็นำน้ำเนี่ยหยดไปในบ่อปลานะครับแล้วเอาน้ำในบ่อปลามาใส่เจ้าตัวนี้ไว้นะครับงงไหมนะฮะมันมีค่าเท่ากันนะครับก็คือว่าเอามาใส่ตัวเนี้ยแล้วเราอาจจะเปิดนะครับแรงกว่านี้นะครับซึ่งไม่ได้ว่าเปิดเป็นหยดอย่างนี้ถ้าหยดนี้มันอยู่ได้นานนะครับเราก็ดูอาการของปลาแล้วว่ามันลอยหัวหรือเปล่านะครับถ้าลอยหัวเราก็เปิดแรงนะฮะเราจะได้ทั้งออกซิเจนจากตรงนี้นะครับตรงที่น้ำมันลงไปกระทบบ่อปลานะครับผมแล้วก็ในขวดนะครับดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดโอ้แรงเลยครับแรงเลยครับแรงเลยครับดูนะฮะสุดยอดไปเลยครับโอเคนะครับคลิปหน้านะครับไม่ควรพลาดด้วยทุกกรณีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับรบกวนกดปุ่มติดตามนะครับตามภาพนี้นะครับแล้วกดรูปกระดิ่งนะสีดำด้านบนอีก1 ครั้งนะไม่งั้นคลิปเวลาผมลงปั๊บเนี่ยมันจะไม่ไปแจ้งเตือนที่หัวโทรศัพท์ของท่านนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีนโยบายคือว่าเวลานะครับเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ผมจะไม่รอแล้วนะครับผมทำคลิปเสร็จผมจะลงเลยนะครับผมคราวที่แล้วก่อนหน้านี้นะผมทำคลิปผมต้องรอวันนะครับให้มันตรงวันก่อนผมถึงค่อยอัพอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าเวลาเราหมดไปอ่ะเราเรียกกลับคืนไม่ได้นะครับผมอยากจะเสิร์ฟนะครับไอเดียใหม่ๆอยู่ตลอดนะแต่ผมต้องรอเวลาตลอดเลยนะครับคราวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับผมทำเสร็จผมอัพลงทันทีนะครับตัดต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ฟิกวันรบกวนเพื่อนๆนะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็เลื่อนไปด้านบนนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับจาก YouTube นะครับทุกครั้งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากผมช่างแบงค์ DIY ครับขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมอยากให้คลิปนี้นะครับช่วยกันแบ่งปันนะครับไปยังกลุ่มนะครับเพื่อนๆชาวเกษตรหลายๆท่านนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองครับผมโอเคครับสวัสดีครับ